นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่งนึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับพบกับ Car of No กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับวิธีการติดฟิล์มกองแสงนั้นทำอย่างไรเริ่มจากขั้นตอนการเตรียมน้ำสำหรับติดฟิล์มกองแสงใส่น้ำยาติดฟิล์มหรือแชมพูสระผมลงไปในฟล็อกกี้จากนั้นใส่น้ำเปล่าเพื่อผสมลงไปในปริมาณที่พอเหมาะเพราะถ้าผสมน้ำมากเกินไปเมื่อน้ำยาลงบนพื้นแผ่นฟิล์มจะทำให้ฟิล์มลื่นเกินไปและเมื่อผสมน้ำน้อยเกินไปก็จะทำให้เลื่อนขยับฟิล์มลำบากทำความสะอาดพื้นผิวกระจกให้สะอาดเช็ดทำความสะอาดกระจกให้สะอาดด้วยน้ำยาเช็ดกระจกเพื่อเตรียมความพร้อมให้ฟิล์มติดได้ง่ายและคงทนมากขึ้นขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญควรทำความสะอาดให้ดีหากมีคราบสกปรกมากอาจใช้ใบมีดคัตเตอร์ควบคู่กับน้ำผสมแชมพูที่เตรียมไว้ขูดคราบสกปรกร่วมด้วยก็ได้ฉีดน้ำยาก่อนติดฟิล์มลอกกระดาษด้านหลังฟิล์มออกในที่นี้สำหรับฟิล์มกองแสงจะเป็นแผ่นไลเนอร์พลาสติกมีความใสและบางมากอาจทำให้ลอกค่อนข้างยากเมื่อลอกแผ่นไลเนอร์ออกจากนั้นก็ฉีดน้ำยาติดฟิล์มลงบนฝั่งที่มีกาวให้ทั่วทั้งแผ่นเทคนิคนี้จะช่วยให้ฟิล์มติดกับกระจกง่ายขึ้นและจับเรื่องขยับให้พอดีกับกระจกได้ง่ายขึ้นแปะฟิล์มกองแสงลงบนกระจกฉีดน้ำลงบนพื้นแผ่นฟิล์มให้ทั่วอีกครั้งจากนั้นใช้ยางรีดน้ำที่อยู่ระหว่างฟิล์มกับกระจกออกให้หมดโดยรีดตั้งแต่ด้านบนสุดลงมาจนถึงด้านล่างสุดหรือรีดจากขวาไปซ้ายก็ได้เช่นกันแล้วแต่ความถนัดขั้นตอนนี้เพื่อรีดน้ำที่ฉีดลงบนฟิล์มออกให้ได้มากที่สุดตัดฟิล์มส่วนเกินออกให้พอดีกับขอบกระจกใช้ใบมีดคัตเตอร์ตัดฟิล์มที่เกินมาจากขอบกระจกออกให้หมดเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากเพราะเนื่องจากต้องใช้ฝีมือในการตัดฟิล์มให้พอดีตรงกับขอบกระจกแล้วสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยติดฟิล์มอาจจะตัดขอบไม่เนียบเท่าช่างที่ติดฟิล์มชำนาญแต่ถ้าตั้งใจทำได้แน่นอนไม่ยากเกินความสามารถเก็บรายละเอียดใช้กระดาษทิชชู่พับสองทบหุ้มปลายเกลียงแล้วรีดน้ำออกตามขอบกระจกเพื่อทำให้ฟิล์มแห้งเร็วขึ้นถ้ากระดาษทิชชู่เปียกก็เปลี่ยนกระดาษแผ่นใหม่เรื่อยๆเก็บรายละเอียดตามขอบกระจกให้ฟิล์มแห้งเรียบร้อยสนิทแนบไปกับแผ่นกระจกเพียงเท่านี้ก็ติดฟิล์มกองแสงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ